อ่ะคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการเพิ่มบัตร True Wallet นะครับเข้าที่เว็บสกิลนะครับคือมีน้องๆหลายคนครับสอบถามพี่มาเยอะเลยว่าสามารถฝากเงินโดยผ่าน True Wallet ได้ไหมนะครับแต่ทีนี้ต้องบอกกันตรงๆก่อนนะครับว่าการฝากเงิน True Wallet เข้า binary.com เนี่ยพี่เองยังไม่เคยนะวันนี้จะมาสอนวิธีการเพิ่มบัตร True Wallet นะครับเข้าเว็บสกิลก่อนนะครับก่อนอื่นเลยนะครับน้องๆก็ต้องสมัครนะครับเว็บสกิลให้เป็นที่เรียบร้อยก่อนนะครับหลังจากที่เราสมัครแล้วนะครับให้มาที่เมนูเงินฝากนะพอเราเข้ามาแล้วนะครับให้กดที่ฝากเงินทันทีนะอันนี้เราจะทำการเพิ่มบัตรนะครับข้างบนนะครับก็เลขหน้าบัตรนะครับของ True Wallet นะครับให้กรอกไปให้ครบทีนี้มากรอกวันหมดอายุของบัตรนะครับเลข CVV นะครับก็คือเลขหลังบัตรนั่นเองนะครับเอามากรอกให้เรียบร้อยแล้วก็กดเพิ่มทีนี้จะเป็นขั้นตอนของการฝากเงินจาก True Wallet เข้ามายังเว็บสกิลนะครับในที่นี้พี่เพิ่มไปที่100บาทนะครับตอนนี้มีเงินอยู่ 57.55 นะครับเขาจะคิดค่าธรรมเนียมอยู่ที่1บาทโอเคกดยืนยันนะเสร็จแล้วเรียบร้อยตอนนี้เงิน100บาทจาก True Wallet เข้าเว็บสกิลแล้วเรียบร้อย 57.55 นะครับเพิ่มมาอีก100นะครับโอเคเราจะเห็นยอดที่เติมเข้ามา101บาทนะครับแต่1บาทในที่นี้ไม่เพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่าเป็นค่าธรรมเนียมในการเติมไม่ได้ยุ่งยากเลยนะครับขั้นตอนของการเพิ่มบัตร True Wallet นะครับเข้าเว็บสกิลเพื่อที่เราจะเอาเว็บสกิลเนี่ยฝากเงินเข้าไปยังเว็บ binary.com เดี๋ยวเราลองมาเติมเงินอีกรอบนะครับกรอกเลข CVV นะครับให้เลือกบัตรทีนี้มีเงินเหลืออยู่ใน True Wallet อยู่ 17.83 นะครับเดี๋ยวพี่จะลองเติมดูว่าได้ไหมเติมไม่ได้นะครับเพราะว่าขั้นต่ำเขาให้เติมที่35นะครับหรือ36บาทนั่นเองเป็นที่เรียบร้อยนะครับวิธีการเพิ่มบัตรแล้วก็เติมเงินฝากเงินจาก True Wallet เข้าเว็บสกิลนะครับสำหรับคลิปนี้พี่ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าวิธีการเติมเงินนะครับจากสกิลเข้าไปในเว็บ binary.com นะครับโอเคครับแล้วพบกันในคลิปวิดีโอถัดไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะโอเคไปละสวัสดี I have you now.